สวัสดีครับพบกับช่องน้องต้นกล้าชาแนลวันนี้มาออกหมายที่คลองจระเข้ลงเบ็ดประมาณ9 โมงครับคอยลุ้นคอยติดตามกันด้วยนะครับโอ้โหพอดีมาแล้วครับเป็นไซโบตัวแรกถูกหน่อยเด็ดก่อน
นะครับยี่สกไซส์แว้นตัวแรกน่าจะ3-4 ขีดได้ปลาคูมาแล้วตอนนี้ก็เวลา5:30ครับได้เวลากลับแล้วครับดูสภาพหมายไม่ไหวครับวันนี้ผักตบเยอะมากส่งงานครับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับได้ยี่สกมา1 ตัวของจระเข้หลังนิสสันดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจน้องต้นกล้าด้วยนะครับขอบคุณครับ